สวัสดีค่ะช่วงร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับดิฉันปิยะฉัตร กรุณานนท์นะคะมาติดตามสถานการณ์ฝนตกคลื่นลมแรงในทะเลอ่าวไทยกันก่อนค่ะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยานั้นได้มีการประกาศเตือนเรื่องพายุ Depression ที่เคลื่อนตัวในอ่าวไทยนะคะทำให้ตอนนี้ทางกรมเจ้าท่าก็มีการประกาศเตือนเรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะไปดูบรรยากาศกันที่ภาคใต้นะคะยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศเตือนพายุ Depression ในทะเลอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงและจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้ส่งผลให้คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยมีกำลังแรงขณะที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการแจ้งเตือนผู้ประกอบการเรือโดยสารเรือประมงขนาดเล็กนะคะงดออกจากฝั่งส่วนเรือโดยสารขนาดกลางก็ให้ระมัดระวังในการเดินเรือและให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะพร้อมติดตามข่าวสารแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดขณะที่อำเภอเกาะสมุยค่ะมีฝนตกลงมาทั้งวันนี้ส่วนเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาขาเกาะสมุยได้ส่งเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมเครื่องสูบน้ำเพื่อรับมือกับสถานการณ์หากมีฝนตกหนักนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมเกาะสมุยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปดูเรื่องของทางเรือเนี่ยนะคะเจ้าพนักงานตรวจเรือสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยให้ข้อมูลกับเรากันหน่อยนะคะท่านพนักงานวัชรินทร์สว่างพิภพค่ะสวัสดีค่ะคุณวัชรินทร์คะครับสวัสดีครับผมค่ะตอนนี้สถานการณ์คลื่นลมที่สุราษฎร์ธานีเป็นอย่างไรบ้างคะน่ากังวลไหมคะครับตอนนี้คลื่นลมนะครับบริเวณหางขวาครับแถวเกาะนางยวนแถวเกาะพังงานกับคลื่นลมก็ประมาณ2-3 เมตรครับก็ถือว่าสูงอยู่นะคะแล้วตอนนี้มีการเฝ้าระวังหรือว่าแจ้งเตือนสำหรับผู้ประกอบการเรือทั้งหลายแหล่อย่างไรบ้างคะทางเจ้าท่าครับตอนนี้ทางสำนักงานก็ได้เฝ้าระวังตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับแล้วก็จะแจ้งเตือนไปยังผู้ประกอบการแล้วก็สถานวิทยุในท้องถิ่นแล้วก็ทางอำเภอแล้วก็เทศบาลให้เข้าติดตามแล้วก็กระจายข่าวด้วยครับค่ะการตอบรับจากประชาชนค่ะในการเกาะติดสถานการณ์ในความตื่นตัวต่างๆเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะประชาชนคือตอนนี้รับมือกันได้รู้แล้วก็สามารถที่จะดูแลการประกอบการหรือการใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้างคะตอนนี้ครับเท่าที่สอบถามข้อมูลไปครับตอนนี้ประชาชนก็ตื่นตัวครับในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะว่ามันมีลักษณะของคลื่นลมมาประมาณ2-3 วันแล้วตอนนี้เขาก็เฝ้าติดตามข้อมูลจากทางราชการอยู่อย่างเฝ้าระวังครับตอนนี้ค่ะณตอนนี้มีการขอความช่วยเหลือจากผู้ประกอบการเรือที่อยู่กลางทะเลอย่างไรมาถึงเจ้าท่าไหมคะตอนนี้ยังครับยังผู้ประนะคะกอบการตอนนี้ยังมาไม่มีการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางน้ำครับค่ะยังไม่มีอุบัติเหตุทางน้ำนะคะสุดท้ายสั้นๆค่ะใช่ครับประกาศเตือนหรือว่าให้ข้อมูลกับผู้ที่ต้องใช้เรือโดยสารต่างๆเรียนเชิญค่ะครับจากข้อมูลล่าสุดนะครับตอนนี้พายุได้อยู่บริเวณทางใกล้ๆกับจังหวัดชุมพรครับแล้วก็คาดว่าช่วงเย็นนี้ครับจะเคลื่อนตัวเข้าที่จังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นบริเวณที่พายุพัดผ่านและบริเวณใกล้เคียงขอให้ประชาชนและก็ชาวเรือทุกท่านนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็เกาะติดข่าวจากทางราชการต่อไปครับผมค่ะได้ค่ะในเบื้องต้นขอบพระคุณข้อมูลจากท่านวัชรินทร์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะกลางทะเลนะคะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าจังหวัดนี้เนี่ยนะคะก็มีทั้งชาวประมงหาปลาเป็นอาชีพหลักนะคะรวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทางทะเลด้วยเหมือนกันนะคะก็ต้องระมัดระวังกันค่ะส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันในการรับมือกับพายุฝนต่างๆนี่นะคะเพราะว่าชุมชน9เส้งค่ะเขาร่วมกันทำแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันคลื่นที่จะเข้าซัดยังมัสยิดของชุมชนนะคะตอนนี้ก็มีการทำกระสอบทรายกันอย่างแข็งขันทีเดียวค่ะที่ชุมชน9เส้งจังหวัดสงขลาค่ะสภาพคลื่นลมในอ่าวไทยที่กำลังแรงต่อเนื่องนะคะประกอบกับระยะนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชน9เส้งนะคะก็ตื่นตัวค่ะชุมชน9เส้งนี่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ
ก็มีการหาแนวทางในการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนโดยเฉพาะมัสยิดชุมชนเก้าเซ้งที่อยู่ติดทะเลเลยค่ะชาวบ้านก็ช่วยกันทำกระสอบทรายนะมาวางเรียงซ้อนกันเป็นแนวกันคลื่นเพื่อป้องกันคลื่นซัดถล่มเข้าทำลายชายหาดและมัสยิดค่ะขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านที่3นะคะตำบลท่าโพอำเภอสัตเดาจังหวัดสงขลาก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำคลองสาขาของคลองอู่ตะเภานะคะที่จะทะลักเข้าท่วมพื้นที่รวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังการกัดเซาะตลิ่งของคลองอู่ตะเภาที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นโดยชาวบ้านค่ะที่ถูกน้ำกัดเซาะบ้านเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านก็อยู่อย่างหวาดกลัวนะคะแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยการก่อสร้างพนังกั้นน้ำแล้วก็มีการตอกเสาเข็มลงในคลองค่ะคาดว่าจะเริ่มดำเนินการในปีหน้านะคะปี 2561 เนี่ยนะคะก็รับมือกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะมาดูภาพรวมนะคะพายุ Depression บ่าย 3 โมงนี้อยู่ตรงตำแหน่งไหนแล้วนะคะแล้วเราจะต้องระมัดระวังกันในพื้นที่ใดบ้างต่อสายไปยังท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะคะท่านอธิบดีคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผมค่ะบ่าย 3กว่าแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้พายุ Depression ที่ว่าอยู่ในอ่าวไทยนั้นเคลื่อนตัวอยู่ตำแหน่งใดแล้วคะท่านครับตอนนี้เนื่องจากมันเป็นอ่อนลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางไม่ชัดเจนแต่ยังอยู่ในหน้าชุมพรแล้วครับนะครับกำลังเคลื่อนเข้าไปในแนวนั้นนะครับค่ะแล้วผลกระทบมันจะกินพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดใดถึงพื้นที่ใดยังไงคะครับก็คงเป็นประจวบตอนล่างชุมพรนะครับก็น่าจะอยู่บริเวณนั้นเป็นหลักนะครับส่วนที่บริเวณอื่นๆตอนนี้ฝนได้ลดลงไปค่อนข้างชัดเจนแล้วครับลักษณะของผลกระทบนั้นจะรุนแรงมากแค่ไหนคือฝนจะตกหนักยังไงหรือคลื่นลมแรงยังไงบ้างคะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะท่านวันชัยครับเมื่อมันอ่อนลงแบบนี้นะครับผลกระทบก็คือฝนที่คงไม่รุนแรงมากนักนะครับจะมีปัญหาก็คือเรื่องของคลื่นลมทะเลยังคงแรงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของขึ้นลมนะครับส่วนฝนก็คงจะมีเพิ่มขึ้นในตอนที่มันขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ะสรุปว่าตอนนี้พายุ Depression ที่เราพูดกันเนี่ยได้คลายหรือว่าได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วแต่ก็ยังทำให้ฝนตกแต่ไม่หนักมากถูกไหมคะท่านครับก็คือมันอ่อนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับแล้วก็อ่อนลงไปอีกนะครับค่อยๆอ่อนลงไปแล้วก็ฝนที่ตกก็ไม่หนักเท่าที่เราคาดไว้ทีแรกนะครับแต่ก็จะมีฝนเพิ่มเข้าไปในส่วนของภาคใต้ในแนวประจวบชุมพรนะครับค่ะแล้วจากหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้แล้วนี่นะคะยังต้องเฝ้าระวังปัจจัยใดที่ทำให้สภาพอากาศที่นั่นแปรปรวนอีกไหมคะท่านอธิบดีก็จะมองในเรื่องของลมมรสุมตอนออกเฉียงเหนือนะครับลมหนาวนะครับซึ่งระลอกใหม่จะลงมาอีกน่าจะประมาณวันที่10 กว่านะครับก็คือสังเกตถ้าอากาศในเหนืออีสานเริ่มหนาวก็ภาคใต้ก็เตรียมรับมือต้องฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ะส่วนประเทศไทยตอนบนล่ะคะขออีกนิดนึงเป็นยังไงบ้างอากาศจะหนาวสักอีกกี่วันไหมคะประเทศไทยตอนบนตอนนี้อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นพรุ่งนี้นะครับแต่ก็อุ่นไม่มากนะครับก็ยังเย็นอยู่นะครับแล้วก็รอแล้วมันก็จะประคองไว้แล้วประมาณสักอย่างที่บอกคือประมาณ10 ต้นนะครับ12นี่น่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกรอบนึงลงมาก็จะหนาวอีกครั้งนึงครับได้ค่ะมาเป็นละรอกเนาะอากาศเย็นเนี่ยนะคะก็ต้องรับกันนะคะวันนี้เบื้องต้นขอบพระคุณข้อมูลจากท่านอธิบดีมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอากาศตอนบนของประเทศไทยนะคะเหนืออีสานกลางตะวันออกนะคะอากาศอาจจะอุ่นขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวมันจะมาเป็นละลอกนะคะมวลอากาศเย็นที่ว่านี้แต่ว่าภาคใต้นั้นนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังฝนอยู่แต่ไม่หนักเหมือนเมื่อหลายวันที่ผ่านมาแล้วเพราะว่าพายุ Depression ที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะเอาป้ายต่อไปกันเลยค่ะป้ายนี้นะคะเราไปดูกันต่อปัญหาที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกองขยะค่ะที่ยิ่งฝนตกนะคะก็ยิ่งทำให้ปัญหาขยะนั้นส่งกลิ่นเหม็นมากยิ่งกว่าเดิมนะคะในขณะที่โรงกำจัดขยะเองนะคะก็มีปัญหาเรื่องของการดำเนินการต้องมีการซ่อมแซมบางจุดทำให้ขยะมันล้นโรงงานค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหากลิ่นเหม็นจากขยะมูลฝอยและปัญหาน้ำขยะนะคะซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกหนักด้วยทำให้กลิ่นขยะนั้นโอ้โหเหม็นมากกว่าเดิมนะคะก็ต้องกำจัดด้วยการฝังกลบค่ะรวมถึงขยะที่รอเข้าสู่กระบวนการเผาไหม้เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าของโรงงานกำจัดขยะนั้นนะคะก็เริ่มได้รับการร้องเรียนแล้วค่ะเพราะว่าทางโรงงานนั้นเนี่ยนะคะมีการปรับปรุงซ่อมแซมระบบค่ะทำให้ขยะจากโรงไฟฟ้าขยะหาดใหญ่ล้นโรงงานอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะก็ต้องนำไปพักเก็บไว้ในพื้นที่บ่อเดิมแล้วก็นำน้ำยา EM มาฉีดดับกลิ่นในโรงงานวันละ3เวลาด้วยกันเลยนะคะตอนนี้ทางนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็พยายามกำชับเจ้าหน้าที่ให้มีการฉีดน้ำดับกลิ่นขยะเนี่ยนะคะเป็นระยะค่ะสำหรับแผนระยะยาวค่ะทางโรงงานจะเร่งดำเนินการก่อสร้างผนังคอนกรีตเสริมเหล็กที่เป็นที่พักขยะนะคะเพื่อมีการคัดแยกให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ชาวบ้านนับพันครัวเรือนที่เดือดร้อนนะคะก็เตรียมเข้าพบนายดลเดชพัฒนรัตน์นะคะท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเลยนะคะเพราะว่ากังวลเรื่องของสารพิษที่อาจจะมาจากการกำจัดขยะของโรงไฟฟ้านะคะเรียกว่าปัญหาหลายจุดเลยทีเดียวนะคะเรื่องของขยะที่สงขลานะฝนตกลงมาด้วยนะคะก็ยิ่งทำให้มลภาวะตรงนั้นเนี่ยนะคะย่ำแย่กันค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องบริหารจัดการเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะคะดังนั้นต้องกำจัดตั้งแต่ต้นทางจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับขยะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นควันหลงนะคะของวันลอยกระทงที่ผ่านมานะหลายพื้นที่พอเสร็จงานเสร็จเทศกาลนะคะโอ้โหสิ่งที่หลงเหลือไว้นั่นคือขยะกองโตนะคะอย่างที่สถานที่จัดงานที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะตอนนี้นี่นะคะชาวบ้านก็บอกโอ้โหภาพหลังงานวันลอยกระทงนี่มันหนักหนานะคือขยะมันเยอะจริงๆนะคะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้เข้าไปช่วยกันเก็บขยะกันหน่อยค่ะดูเรื่องนี้กันที่จังหวัดแพร่ภาพขยะจำนวนมากนะคะทั้งต้นกล้วยเศษถุงพลาสติกนะคะก็ถูกทิ้งไว้ทั่วบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเด่นชัยหลังจากที่จังหวัดแพร่นั้นได้ใช้สถานที่แห่งนี้นะคะจัดงานลอยกระทงเมื่อ3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่า4 วันแล้วขยะมูลฝอยนี่นะคะก็ยังอยู่ทั่วบริเวณหน้าสถานีรถไฟเด่นชัยเลยนะคะแล้วพอมีลมหนาวมามันก็ปลิวเศษขยะพัดเข้าไปในสถานีรถไฟนะคะทำให้ทัศนียภาพนี่ไม่งดงามเลยขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็แจ้งว่าถ้ายังไม่มีหน่วยงานเนี่ยไปจัดเก็บนะเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาจะไปร้องเรียนกับทางสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแพร่ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เลยนะคะเพราะว่าขยะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขยะอันตรายเป็นขยะเหม็นเน่าขยะประเภทใดบ้างแต่ที่เห็นเนี่ยทั้งแก้วจานชามขวดพลาสติกนี่ปลิวกันทั่วเลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้นะคะล่าสุดนะคะก็มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราได้ข้อมูลมาว่าท่านอิสราสุขแจ่มใสท่านเป็นนายอำเภอเด่นชัยค่ะก็ร่วมกับเทศบาลตำบลเด่นชัยนะคะนำเจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้างและจิตอาสาช่วยกันไปเก็บขยะมูลฝอยภายในสถานที่ที่จัดงานลอยกระทงแล้วนะคะข่าวว่าตอนนี้สถานที่นั้นเนี่ยเข้าสู่สภาพปกติแล้วร้องมานะคะก็ต้องไปเก็บกันอย่างเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าภาพนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันทำให้เราได้เห็นเลยนะคะว่าสกปรกจริงๆเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ทีมงานได้รับมานะคะล่าสุดว่าตอนนี้เทศบาลจิตอาสาต่างๆเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะคะให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะภาพแตกต่างกันมากๆเลยคุณผู้ชมคะนี่นะคะดังนั้นนะคะการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะนะคะดิฉันว่าไม่ใช่มาเก็บกันปลายทางแล้วก็ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานท้องถิ่นหรือใครเท่านั้นนะคะแต่มันต้องเริ่มจากคนทิ้งเลยนะคะต้องมีจิตสำนึกจริงๆนะคะเรื่องนี้ป้ายต่อไปค่ะไปช่วยเหลือกันต่อค่ะกรณีของโลกออนไลน์ค่ะมีการแชร์ภาพเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะชื่อน้องสตางค์อายุ12 ปีน้องคนนี้นะคะต้องเรียนหนังสือไปด้วยแล้วดูแลคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็ต้องทำงานหาเงินนะคะมาเป็นค่าเรียนค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะด้วยความกตัญญูของเด็กคนนี้จริงๆนะคะเรามาช่วยเหลือเธอกันค่ะดูเรื่องนี้กันค่ะโลกออนไลน์ค่ะมีการแชร์ภาพความกตัญญูของน้องสตางค์เด็กหญิงวัย12 ปีที่พักอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะเธอต้องคอยดูแลพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตเดินไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อที่ป่วยติดเตียงเนี้ยนะคะคือ5 ปีก่อนเนี่ยนายนรินทร์อรุณวงศ์อายุ28 ปีเป็นคุณพ่อของน้องสตางค์เขาประกอบอาชีพก่อสร้างแล้วพลัดตกจากนั่งร้านที่มีความสูงตึก3 ชั้นนะทำให้กระดูกต้นคอแตกนะคะแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาท
าดทำให้ขาทั้งสองข้างนั้นไม่สามารถใช้งานได้นะคะหลังจากที่ภรรยาดูแลมาได้3 ปีค่ะก็หอบลูกคนเล็กหนีความลำบากไปแล้วก็พยายามชวนน้องสตังค์นะคะไปอยู่ด้วยนะคะแต่ด้วยความกตัญญูรู้คุณของน้องสตังค์ที่เห็นถึงความลำบากของผู้เป็นพ่อสมัยที่ยังไม่พิการเนี่ยนะคะว่าเขาเลี้ยงดูเธอนะคะเธอก็เลยไม่ทิ้งพ่อไปไหนก็เลยเนี่ยค่ะอยู่กับคุณพ่อจนมาถึงวันนี้ล่าสุดนะคะมีคนช่วยเหลือน้องสตางค์แล้วนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านอดีตนายกเทศมนตรีตำบลแหลมฉบังพร้อมด้วยนางจินดาถนอมรอดเป็นนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนะคะคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการนำเงินไปนะคะระดมเงินได้กว่า 90,000 บาทค่ะไปช่วยเหลือคุณพ่อของน้องสตางค์แล้วก็ตัวน้องนะคะในขณะที่เรื่องของการดูแลร่างกายเนี่ยตอนนี้ลำคอของคุณพ่อเนี่ยนะคะต้องมีการเจาะรูเนี่ยนะคะเพื่อที่จะใช้ในการหายใจเนี่ยนะคะก็ลำบากลำบนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ตัวน้องเองนะคะก็ต้องไปเรียนหนังสือด้วยนะคะน้องสตางค์ก็บอกว่ากิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ยนะคะต้องดูแลคุณพ่อเอากระโถนใส่สิ่งปฏิกูลของพ่อที่ขับถ่ายไปเททิ้งช่วยเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดแผลให้พ่อหลังจากนั้นก็ไปโรงเรียนกลับมาก็เอากระสอบไปเดินเก็บของเก่านะคะประเภทขวดน้ำพลาสติกตามถังขยะไปขายได้เงินวันละ20 บาทบ้าง50 บาทบ้างก็ตามอัตภาพนะคะแต่ก็จะดูแลพ่อแบบนี้ไม่ทิ้งไปไหนนะคะโอ้โหเป็นความกตัญญูของน้องสตางค์จริงๆนะคะใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะคือลำบากอยู่แล้วก็มีอาการป่วยด้วยนะคะอัมพาตเดินไม่ได้น้องก็ต้องเรียนด้วยช่วยเหลือได้เลยนะคะเราเป็นสื่อกลางให้ค่ะเรามีเบอร์บัญชีให้นะคะใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเด็กยอดกตัญญูคนนี้นะคะก็ส่งไปได้ที่บัญชีนะคะนายนรินทร์อรุณวงศ์ค่ะบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบางปูเลขที่บัญชีค่ะ217-0-38423-5เป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์นะคะก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะถือว่าช่วยกันนะคะช่วยสนับสนุนเด็กดีเด็กกตัญญูนะคะให้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตกันต่อไปค่ะป้ายต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะป้ายนี้ไปดูกันต่อเรื่องของเครื่องไฟฟ้าลัดวงจรคือถ้าพูดถึงกรณีของอุบัติเหตุต่างๆเกี่ยวกับไฟฟ้านี่นะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้อะไรต่างๆนี่นะคะแต่เชื่อไหมคะว่าไฟฟ้าลัดวงจรนั้นก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายนะคะอย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายกว่า20 หลังคาเรือนนะคะเพราะว่าไฟฟ้ามันลัดวงจรเป็นเพราะเหตุผลกลใดดูเรื่องนี้กันค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะนายบุญถิ่นนนคำเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะคะตำบลนครชุมค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำแพงเพชรค่ะลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหการไฟฟ้านี่จ่ายไฟฟ้าเกินมาตรฐานนะคะมีบ้านเรือนประชาชนกว่า20 หลังคาเรือนใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่ชำรุดนะคะโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดก็ได้แก่ทีวีพัดลมแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องซักผ้าหลอดไฟสายชาร์จระเบิดนะคะด้านนางทองย้อยปานจีนค่ะเป็นชาวบ้านหมู่ที่1นะคะบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ประมาณสักตี 3เกิดไฟฟ้าช็อตเสียงดังเลยจากนั้นไฟก็ดับมีกลิ่นเหม็นไหม้ก็รีบไปดึงคัทเอาท์ลงนะคะพอตอนรุ่งเช้าไปประสานกับผู้ใหญ่บ้านก็ทราบว่าบ้านอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะเสียหายกันนะคะ20 กว่าหลังคาเรือนทีเดียวค่ะซึ่งตอนนี้ทางการไฟฟ้าก็จะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าของบ้านแต่ละหลังที่เสียหายเนี่ยไปซ่อมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกันก่อนนะคะเมื่อคืนนี้เราหลับอยู่นะเราได้ยินเสียงป้งเนาะเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วเราเสียบไอ้โทรศัพท์ไวไฟโทรศัพท์มันแดงเราลุกขึ้นมาดูเราได้กลิ่นเหม็นๆเนาะเราก็ยกคันเอาท์ลงครับแล้วก็สักพักไฟฟ้าเขาเข้ามามันก็ดับมันหมดอะแถวเนี้ยนะแล้วเขาของคนอื่นเขาติดแต่ของเราไม่ติดเลยมีอะไรเสียหายบ้างไหมครับมีตู้เย็นนะแล้วก็โหลดไฟ2 โหลดก็คือไม่ติดเลยไม่ติดเลยตู้เย็นนี้ก็ไม่ติดเลยแล้วบ้านข้างในเขานนโหลดเขาขาดหมดแต่เขาซื้อมาเปลี่ยนเขาขี้เกียจรอแล้วก็ตามเนี้ยของเขาโหลดไฟเสียบ้านนี้เบเกอร์พังบ้านเนี้ยนะบ้านอาจารย์เนี่ยนะเบเกอร์ก็แสดงว่ามีหลายหลังคาเรือนเลยมีหลายแล้วไปทางใต้มันก็มีอีกนะครับทางใต้ก็มีอีกพวกแอร์พวกอะไรเขาไม่ทำงานเลยส่วนสาเหตุการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครั้งนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาเปิดเผยเบื้องต้นบอกว่าเนื่องจากสภาพอากาศตอนนี้หนาวเย็นลงค่ะทำให้สายไฟฟ้ามันหดตัวนะแล้วก็มันมีความตึงคือมันก็เป็น
เครื่องกลไกอะไรของสายไฟเขาเนี่ยนะคะจนสายนิวตรอนเนี่ยมันขาดนะหรือว่าสายดินเนี่ยมันขาดทำให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าไม่ครบวงจรนะคะมันก็เลยเกินไปจากปกติ220โวลต์เป็น400โวลต์นะคะเขาอธิบายมาแบบนี้พอเกินกำลังไฟฟ้ามันก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่นะคะเกิดช็อตขึ้นมานะคะก็เสียหายกันซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามซ่อมแซมนะคะสายไฟฟ้าแล้วก็จ่ายไฟฟ้าให้ตามเดิมแล้วนะคะส่วนเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปดูบ้านแต่ละหลังไปสำรวจดูค่ะว่ามีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะซ่อมแซมให้กับชาวบ้านกันค่ะเอาล่ะเดี๋ยวมาติดตามภารกิจในการช่วยเหลือชาวบ้านกันนะคะต่อสายพูดคุยกับท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรนะคะท่านผู้จัดการถนัดกิจน่วมอินค่ะผู้จัดการถนัดกิจคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผมถนัดกิจน่วมอินผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรครับค่ะผู้จัดการคะขอถามเป็นความรู้ก่อนเลยกรณีที่อากาศหนาวทำให้สายไฟฟ้าหดตัวสายดินเกิดมีปัญหาขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดไฟช็อตจ่ายกระแสไฟเกินนี่ในทางเทคนิคนี่นะคะของวิศวกรรมอะไรต่างๆนี่นะคะมันเป็นไปได้ไหมคะมันเกิดจากอากาศหนาวจริงๆเหรอคะท่านครับขออนุญาตนำเรียนนิดนึงนะครับเพิ่มเติมเพื่อเป็นข้อมูลประกอบนะครับเหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านนครชุมนะครับตำบลวังยางนะครับเหตุการณ์เกิดเมื่อวันจันทร์ที่6พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ3 นาฬิกานะครับแต่เหตุการณ์ที่สายไฟขาดนะครับเป็นสายนิวตันหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นสายดินนะครับที่จริงแล้วในส่วนของการตรวจสอบสภาพหน้างานนะครับในปัจจุบันเราได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าสายจุดที่บริเวณขาดของเรานั้นนะครับไปอยู่พาดผ่านบริเวณเสาไฟฟ้าที่เอ็นลงมาสัมผัสตัวสายไฟนิวตันนะครับเป็นเหตุให้สายนิวตันของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราขาดนะครับส่วนอากาศเย็นที่เกิดขึ้นนั้นนะครับถ้าในพูดถึงหลักวิศวกรรมหรือหลักโลหะวิทยาแล้วมีผลแต่ว่ามีผลน้อยมากนะครับปัจจัยหลักนะครับที่สายขาดนะครับเกิดจากสายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราไปเบียดกับเสาไฟฟ้านะครับทำให้สายนิวตันขาดนะครับเพราะสายนิวตันขาดอย่างที่ทางผู้ข่าวได้นำเรียนในชั้นต้นนะครับไฟฟ้าที่ใช้ปกติภายในบ้านเรานั้นจะใช้ที่ระดับแรงดัน220โวลต์นะครับและเมื่อเกิดเหตุนะครับสายนิวตันขาดนะครับจะทำให้แรงดันที่เข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจากเดิม220โวลต์จะเป็น400โวลต์นะครับก็จะเป็นเหตุให้ทางเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านได้รับความเสียหายซึ่งหลังจากการเกิดเหตุแล้วนะครับทางการไฟฟ้าของเรานะครับก็ได้รีบลงพื้นที่นะครับในการเข้าไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็ไปทำการซ่อมแซมให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายนะครับในชั้นต้นก็ดำเนินการได้ไปเป็นบางส่วนอีกบางส่วนนั้นทางการไฟฟ้าส่วนภาคเราระหว่างการดำเนินการให้ส่วนเกี่ยวข้องช่วยดำเนินการซ่อมแซมให้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนแล้วก็ขอประทานโทษกับพี่น้องประชาชนที่ใช้ไฟในพื้นที่ดังกล่าวค่ะมันเป็นอุบัติเหตุแต่เราก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ถามเป็นความรู้นิดนึงว่าไอ้ลักษณะอุบัติเหตุที่สายดินมันเกิดมีปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยครั้งไหมคะจึงทำให้ปัญหาโอกาสที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับตั้งแต่ผมบริหารจัดการมาเนี่ยมีเกิดขึ้นบ้างฮะแต่ถามว่าบ่อยไหมแทบไม่ค่อยเกิดขึ้นครับนานๆจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นเพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภาคเรามีมาตรการในการป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้สายนิวตันขาดแล้วส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายนะครับในรอบปีที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกนะครับโอ้ค่ะแต่ว่าส่วนในการซ่อมแซมให้กับชาวบ้านอันนี้ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางการไฟฟ้าเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะคือชาวบ้านจะได้อุ่นใจว่าเอาล่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าของฉันที่มันเสียหายเนี่ยเดี๋ยวทางการไฟฟ้าจะมาซ่อมแซมให้ใช่ไหมคะใช่ครับเดี๋ยวการไฟฟ้าตรวจสอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้นะครับแล้วก็ในชั้นต้นเนี่ยการไฟฟ้าได้ดำเนินการซ่อมแซมให้เป็นบางส่วนแล้วนะครับส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าบางรายการนั้นทางการไฟฟ้ากำลังดำเนินการซ่อมแซมให้อยู่นะครับก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการดำเนินการเพราะว่าเกิดจากในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภาคของเราครับผมสบายใจแล้วนะคะแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะในเบื้องต้นนะคะขอบพระคุณข้อมูลจากท่านผู้จัดการถนัดกิจเป็นอย่างสูงเป็นกำลังใจให้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผมนะคะถามว่าอากาศหนาวมีส่วนไหมมีส่วนแต่เล็กน้อยค่ะแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสายไฟฟ้ามากกว่านะคะนี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนะคะเรารู้ไว้ก็ดีนะคะเรื่องราวเหล่านี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจริงๆนะคะคุณผู้ชมคุณอนุมาคะใช่แล้วค่ะฉะนั้นท่านผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องของสาธารณูปโภคจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือแม้แต่จะเป็นการร้องทุกข์ต่างๆแจ้งเข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ค่ะมาฟังเรื่องราวของผู้ชายอายุ80ปีแล้วนะคะบอกลำบากมากนะมาร้องเรียนลูกชายของเขาค่ะนำบ้านไปจำนองนะคะเมื่อปี 2553 เป็นเงิน1 ล้านบาทภายหลังค่ะปรากฏว่าหนี้เพิ่มนะคะจาก1 ล้านบาทนะคะเพิ่มออกมาอีก3 ล้านรวมเป็นต้องใช้หนี้ทั้งหมด4 ล้านบาทนะคะเรื่องนี้จะมีทางออกอย่างไรติดตามได้ค่ะในรายการสถานีประชาชนวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ทีมงานทุกคนคุณปิยชัดกรุณานนท์และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ